สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับนี่ครับเสาร์นี่หลังจากตื่นขึ้นมานี่ครับโรงแรมมองไปมิตรหมอกครับพี่น้องเสาร์นี้ในพม่าครับเดี๋ยวสิไปเข้าอื่นมานะครับไปหาเบรกฟาสต์กินกันครับหาเบรกฟาสต์ทานก่อนเห็นครับข้างล่างนี่เป็นบ้านคนมันเดียวไปเห็นครับมีแต่หมอกไปครับไปกินเบรกฟาสต์กันอย่างเบรกฟาสต์ตอนเช้ามีอย่างไรครับอาหารเช้าเขาสีมีอย่างครับเหมือนมื้อที่สองครับในพม่านี่ครับของอาหารว้าวโอ้ยนี่ครับโต๊ะยังเงาเลยครับนี่ครับโต๊ะอาหารนะครับมีฮอตดอกกุหลาบโต๊ะเงาครับนี่ครับคนกินมีอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งอาหารกันครับพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้นี่อุปกรณ์อันแรกนี่สิเป็นเขาเอื่นว่านะครับนี่ครับข้าวผัดต่อมาก็จะเป็นผัดหมี่ครับผัดหมี่แล้วก็เป็นเข่าเพิ่นนะครับเข่าย่ำพม่านะครับนี่ก็มีเครื่องมีมะพร้าวแล้วก็มีง่ามีหัวหอมอันนี้เป็นไข่ดาวครับไข่ดาวแล้วก็ปลาซิวทอดแม่นบ่ครับเนี่ยครับปลาตัวเล็กตัวน้อยอันนี้น่าจะเป็นถั่วครับแล้วก็ต่อมาเป็นปลาตองโกส่วนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าข้าวต้มน่าจะเป็นหมูสับแล้วก็มีผักกาดดองครับในหม้อนี้เป็นข้าวต้มนะครับเครื่องข้าวต้มกับสวยๆอันนี้จะเป็นพวกขนมปังปิ้งมีเนยมีแยมนี่ครับน้ำร้อนน้ำชาโอวัลตินชากาแฟน้ำเย็นน้ำเปล่าน้ำส้มก็มีครับคุณน้ำอร่อยไหม นะครับไปหาของกินกันครับบัดนี้ว่าจะกินยังอันนี้ไปครับไปขนมนะครับจะขึ้นไปไหว้พระขึ้นไปไหว้พระธาตุครับโอ้ยเราก็จะเป็นอันนี้แล้วไม่เป็นมีหนาคนต้องไม่แม่งเลยดูดิมันเป็นหน้าคนนะดูดีๆเด็
เอาไว้ กับอันนี้โรงแรมที่พักครับครับเศร้าๆหมอกยังไหลอยู่ครับขายของครับนี่ครับโอ้ยหมอก พี่แป้งเคยดูหนังไม่เคยดูแป้งจะหลอกหมอกอะไรไหม หมอก แม่ก็เรื่องไอ้เนี่ยอะไรนะอะไรอ่ะ นี่มันอยู่เมืองนอกด้วยสองคน เยอะเขาให้แบบ มันอยู่แบบยุโรป เออ ไม่ได้เหมือนอยู่เอเชียนะกัดนี่ครับประธานหินแขวนพันจนถอยหลังครับนี่เบื้องฟ้าตกอยู่ลมแห้งครับนี่ครับแหวนทำนะครับกับผมมาแต่ละที่นี่ครับว่างอยู่ที่เอียงเลยว่างอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวครับจะลงมาเบิ้งใกล้ๆได้แล้วครับได้แล้ว ครับไปเดินนะเป็นวิวมืนแห้งกับน้องอุ้ยลมนี่ครับหินตั้งอยู่ริมๆหน้าผาเลยครับแล้วก็หมอกหลายครับอ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับพี่น้องผมสิงให้เบิ้งข้างล่างมันถึงลมครับหมอกครับ เนี่ยมันตายเลย ไม่เอาครับ
ครับ มาอีกวัดหนึ่งครับนี่ฝนตกแล้วครับฝนตกลิ่นลิ่นเพราะว่าอันนี้ขาดนะคะเราทำบุญด้วยขาดเราถวายขาดนี้นะคะก็เราจะได้อยู่ใต้บ้านหลังใหญ่หรือว่าเราได้ทำงานใต้ร่มใต้แอร์ในแอร์ตลอดอันนี้เราทรงเมตตาให้กับวันเกิดเด็กวันอันนี้ครับภาพที่ดีชวีมูดอนี่ครับเจดีย์สูงแห้งครับถ้าได้อยู่ก็อยู่ยอดแต่ว่าขอตกลงมาด้วยหลายสลายอะไรเดี๋ยวอันนี้วิธีการนะคะในนี้อาจจะมีหลายอันแต่ว่าบางคนทำหักหลายอันก็เลยเราตั้งใจไว้ว่าเราได้ค้ำหักตามไม้นะคะนี่ครับ การ คำสามไม้3 จุน เราขอถ่ายรูปได้ไหม ได้ นะครับ ใครจะถ่ายให้ไหม ยูไงถ่ายให้ นี่ครับเป็นว่าให้ค พวกเรามา ำ3 อัน ถ่ายรูปกับอันนี้กันดีก จะ ว่า ได้ เอาไหว้ได้ยังคะ ยังไม่ได้ไหว้ครับ เดี๋ยวผมไหว้ก่อน อันเนี้ยขเขาอพร จะมาที่นี่กัน โอเคครับ15ย่างรอบเจดีย์ครับ อันนี้วันจันทร์เสืออันนี้วันจันทร์นะ เดี๋ยวอ่านก่อนใครเกิดวันจันทร์ ไปขอพรไหว้เฉยๆก็ได้มั้งอันนี้เขาเรียกอะไรนะเจดีย์พระธาตุมุเตาธาตุมุเตาอันนี้สูงสุดครับในพม่าเจดีย์นี่ นี่ครับต้นพับ ใบหนามั้ง ต้องเข้าไปดูหน่อยนะ นี่มาดูดิลูกใหญ่ๆข้างใน ข้างในของกิเลสไม้มันหนาเยอะขนาดนี้ ถ้า ไม่ใช่เล็ก ถ้าจะเย็นมาก ใช่ถ้าคนตรงน้อยอันนี้คนตรงเยอะเพราะว่าถ้าหน้าร้อนนี่นะร่วงลงมาเยอะค่ะดีแล้วเราทานไม่ค่อยมีอะไรมีแต่เปลือกนากับ ต้นงามครับ แต่ว่าลูกพับที่กินกับอันนี้เราเรียกที่เดียวกัน หนาปักเลยวะ จะมีรอบๆเจดีย์คือมอดอนเนี่ยก็มีที่นี่ที่เดียวมีเซ็ต อืม
นี่ครับต้นโฮมดีครับ ใบหนาดีครับต้นนี้สวยงามมากโฮมดียังครับสวยๆครับเนี่ยครับต้นพับพม่าครับประติมากรรมสวยดีครับนี่ครับสวยงามดีนี่ครับประติมากรรมสวยๆครับต้นพับนี่สวยดีครับแล้วก็นี่ครับศาลานี่สวยครับนี่ครับต้นพับนะครับพรมเย็นดีเพิ่นว่าครับมันนี่ฝนตกลิ้นนะครับพี่น้องนี่ครับเจดีย์สวยๆเดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้เขาจะไปจุดอื่นต่อครับให้เบิ่งประทัดสวยๆครับอันนี้เป็นวังจำลองของบุเรงน่องครับเป็นวังจำลองของบุเรงน่องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในกันครับด้านในสิเป็นจังไดเป็นอันนี้เป็นว่างจำลองครับเอิ้นว่าตำหนักจำลองสร้างขึ้นมาใหม่ครับไกลๆมันก็เห็นประทัดครับเราไปเยี่ยมนี่ครับตำหนักนางสุกัลยาพระนางสุกัลยาสุพรรณกัลยานี่ครับพระนางสุพรรณกัลยาครับอันนั้นก็ตำนับผู้เล่งน้องครับคุณ
นะครับไม่สักที่เป็นขุดปอกันเลยเอามาไว้นี่เป็นเสาแบบโบราณนะครับ แล้วก็ห้องนั้นด้วยค่ะพี่อันนั้นก็ต้นเล็กไง อืม อันเนี้ยที่ขุดเองใช่ อันนี้คือต้นใหญ่ที่ขุดเจอ ไอ้ต้นใหญ่ๆ นี่เสาใหม่โบราณลายโบราณแกะสลักโบราณครับเป็นเสาดีครับเสาว่างตะกอนนะครับ ของบุเรงน่องครับนะครับขุดปอแล้วก็มาเลี้ยงไว้ครับแล้วก็พระเจ้าอโลพยาพระเจ้าอโลพยาก็ตอนนี้ประมาณที่17นะคะแล้วอันนี้ก็ที่กลางที่สุดแล้วก็อันหน้าที่แขนแล้วก็ที่นี่นะคะก็เขาคือใช้ดูดารานี่ครับ สวยเลยเนี่ยเป็นพระตำหนักนี่ครับพระตำหนัก ราชการ ที่ว่าราชการนี่ครับที่พม่านี่เน้นเป็นแบบว่าสถานที่แบบโบราณนะครับเก่าแก่ครับนี่ครับขึ้นชื่อเรื่องพวกวัดพวกของโบราณนะครับพม่าขอพรไหว้พระนะครับส่วนใหญ่คนสิมาพม่าครับคนไทยหลายครับในพม่าประกาศครึมๆนะครับเรือโอ้ยใหม่สักขุดทั้งต้นนั่นนะครับในเรือลำหนึ่งครับเสาโบราณทั้งนั้นนะครับต้นเลยเสาว่างครับเสาโบราณ
พระนอนยิ้มหวานครับไหนบอกว่าเล็กทำไมใหญ่จังแต่ว่ามันใหญ่กว่าใหญ่นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นพระนอนยิ้มหวานครับอายุนี่เป็นพันปีครับพี่หนิงไหนบอกว่าเล็กไม่เล็กนะเขาบอกว่าองค์เล็กแสดงว่าไอ้นุ่นไอ้องค์ใหญ่ใหญ่โอ้โหจะใหญ่กว่านี้ขนาดไหนอันนี้บอกว่าองค์เล็กพอเจอเขาพี่บอกโอ้ยไม่เล็กนะนี่ไม่เล็กนะใหญ่มากโอ้โหนะครับไปขอพรกันครับนี่ครับเพิ่นว่าไผมาไหว้แล้วสิสุขสบายครับเพราะว่าเพิ่นสินอนแบบว่ากับหีบสมบัติครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่หีบสมบัตินั่นเป็นกองหีบสมบัติทั้งเบิดเลยเราจะเดินอ้อมก่อนแล้วให้มาถ่ายรูปอ้อมทางไหนครับคุณยุพาเดินเลยนี่ครับตอนนี้พม่าฝนตกนะครับฝนตกดีครับที่นี่พม่าฝนตกดีครับตกตลอดองค์ใหญ่เป็นว่าพระองค์หน่อยแต่ว่าใหญ่แห้งเขามีองค์โง่มงฟ้าเท้าครับฟ้าเท้าได้เป็นภาพแบบภาพนู่นกับปั่นกับนู่นสวยครับภาพเล็กสวยๆนี่ครับนี่ครับหมานอนเป็นแถวเลยครับ
มันเป็นสั่นเลยนี่ครับเปิดมาวัดนอนเรียงกันดีครับนะครับเราจะไปไหว้พระอีกจุดหนึ่งครับอย่าไปใกล้หมาครับพระพม่าเนี่ยมีแต่องค์ใหญ่ๆนะครับเห็นบ่ครับมีแต่องค์แบบว่าใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ครับแผ่นชิมิพระ4 องค์นะครับสิมีองค์หนึ่งบ่คือหมู่ครับเป็นว่าหนึ่งบ่คือหมู่ผมว่าผมเห็นนะครับองค์ที่บ่คือหมู่ครับผมถึงสนามบินแล้วครับสำหรับคลิปหากินแบบบ้านๆก็ต้องจบคลิปไหว้พระพม่าแค่นี้แหละครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามหากินแบบบ้านๆคือเก่าครับหลังจากมาเที่ยวไหว้พระแล้วก็จะกลับไปหากินคือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ